วัสดีครับผมอยู่กับผมตัวดำซิ่งนินตัวนะครับคลิปนี้ก็พาอยู่กับเจ้ามาร์คซีนะครับทีมงานเสียวัดครับลอกหน้าดินครับพุ่งผีเขาไปทำอะไรมาอย่างนั้นจัดหนักจัดเต็มครับงานเที่ยวโอ้ดินแข็งพอสมควรครับคุยตะลุมพอยังไม่พอโอเคน่าจะพอแล้วมั้งคันต่อไปเซโจครับเมื่อวานก็วิ่งด้วยกันนะเมื่อวานนี่กับแคทนะครับนี่ครับแล้วก็คันนี้ครับเป็น175เทอร์โบครับปุ๊กกี้เขาไปเสริมอะไรมาเสริมปีกทางออกจะนุ่มๆแล้วนะครับตอนนี้ไปได้หรือเปล่าโอ้ไปได้เว้ยขอเสียงฮอนๆหน่อยได้ยินหรือเปล่าคันนี้เป็นเดก้าน่าจะ210ครับของรถเต้าแก่เสียวัดนะครับทีมงานบ้านกระดวดครับบ้านโคกระดวดงานประมาณ200เที่ยวครับวิ่งใกล้ๆครับเที่ยวละ100วันหนึ่งน่าจะได้อยู่มั้ง40เที่ยวครับคันละ40เที่ยวครับเขาจะผ่านทางอื่นๆได้หรือเปล่าครับอ๋อไปทางนู้นเว้ยโอ้เกือบไม่รอดครับแหมเกือบไม่รอดครับงานนี้ขอลั่นๆหน่อยครับแฟด2เนี่ยสงสัยจะไม่ได้ยินเหมือนกันเร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อยโอ้ท่อเขาอะไรนั่นน่ะลายอะไรน่ะเพิ่งเห็นโอ้มาร์คทีคันนี้เป็นอาร์มยาวนะครับโอ้ยาวจริงดูดิอาร์มพิเศษเจอดินแข็งเว้ยจะรอดไหมคันนี้จะรอดไหมโอ้สบายครับโอเคครับมาดูผิวผมกันบ้างครับ
จะไปทางไหนดีวะเนี่ยทางนี้แล้วกันวะโอ้สบายสบายครับโอ้ยอ้าวอะไรครับคุณยายเทไหนเนี่ยอยู่บ้านลำพุครับตอนนี้มาเก็บงานประมาณ200เที่ยวครับนู่นแล้วไปเทไหนล่ะทีตายแล้วตรงนี้เต็มยังนู่นตายแล้วขายน้ำปลาหรือเปล่าเนี่ย นู่นในหน้าก็อยู่ไหนหรอกตะยูนน่ะไหนโอ้ยตายขายน้ำปลาก่อนครับ ตรงนี้เต็มแล้วเมื่อกี้นู่นไปไหนต่อหรอกบันนี้คันเดก้าเข้าไปทางไหนก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวขอสต็อปแป๊บครับโอ้เจอแล้วดีนะผมจอดรอตรงนี้ มันเป็นสี่แยกพอดีครับถือว่าดวงดีครับวันนี้ก็เติมน้ำมันมา700 บาทครับเมื่อวานเติม800ได้38เที่ยวอันนี้เอาหัวเข้าไปแล้วเฮ้ยตุ๊กตาคอยไปแล้วมุดอย่างเดียวโอ้ยตาเอามีดมาตัดกิ่งไม้หน่อยนี่อุ้ยเหยียบอะไรวะเอามีคนหลงทางครับ คันเดก้าครับหลงทางครับผมได้ก่อนครับนี่อุ้ยเหยียบอะไรวะกะลามะพร้าวหรือเปล่าไม่บินลงกระราฮะบินน้อยๆน้องจ้าได้หน่อยถ้าจะเอาคนเจ๊ที่ทับเอาลงรถนี่เอารถหน้าเลยประจุเล่นสวัสดีครับยายเอาจักเที่ยวเนาะไอจุก็มาอีกอ่ะบัดเสียจะโมกลงนู้นด้วยเราดูนี่โมเลยเบจับมันไปโอเคครับกลับได้ครับนี่เลยครับที่ตามหมู่บ้านก็จะแคบอย่างนี้เลยครับบางทีรถใหญ่ๆเข้าไม่ได้นะครับต้องใช้รถขนาด
นาดกลางครับขนาดใหญ่จะเข้าลำบากเวลาซื้อแล้วก็ว้ายอุ้ยอ้าวเฮ้ยน่าสงสารมันนะมันเดินไม่ได้นะไปต่อเวลาเราเลือกซื้อรถก็ต้องดูสิ่งแวดล้อมบ้านเราด้วยนะครับว่าเราควรเลือกซื้อรถขนาดไหนนะครับเรารอชมคันนี้ครับว่าเขาจะไปรอดหรือเปล่ามาแล้วเว้ยกูจะไปทางไหนดีวะเนี่ยนี่ดูทางดินี่โอ้กูมาทางนี้เว้ยโอ้เหยียบเลยว้ายนี่ครับเกือบไม่รอดครับผมจะไปรอดหรือเปล่ารอบนี้น่าจะไหวนะถ้าไม่ไหวนี่ขายรถทิ้งเลย คันนี้นี่เคยไปวิ่งอยู่101ด้วยกันรถเสียวัดน่าจะเครื่อง210คันนี้น่าจะเป็นอู่สงวนจักรด้วยเต็มยังวะโอเคเต็มแล้วครับจะไปทางไหนวะเนี่ยสับล่องเลยแม่งเลยเนี่ยเอานี่อยู่ก็ไม่โหดันแล้วกันนะป๊าดสบายเว้ยลั่นนิดนึงครับ ที่ไหนวะรอบนี้นี่เทตรงไหนเนี่ยโอ้โชคดีมากครับมาเจอพอดีโอ้ยทางแคบแท้คือสระน้ำพอดีเลยเว้ยถอยก่อนเว้ยทางแคบโดนป้ายบ้านเขาเว้ยอันตรายมากเนี่ยถ้าทางยุบนี่รถเอียงตกเลยนะเนี่ยทางแคบครับงานนี้น่าจะเหลือเที่ยวละ100ครับแรงนี่ครับดูทางนี่แคบไหมล่ะข้างๆก็เป็นสระอีก
สรีวเตเมื่อวานลองแข่งกับรถเสียจุนี่โอ้เฟืองเร็วมากครับผมเหยียบอยู่100เสียจุเหยียบแซงเลยป๊าดเองเฟืองเร็วชิบหายเหยียบอยู่ที่100จุเหยียบแซงป๊าดเลยแต่ผมแซงคืนครับผมเหยียบ120เดี๋ยวมาดูคันนี้อีกรอบหนึ่งครับเขาจะไปไหวหรือเปล่า175เทอร์โบครับเร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อยครับ บางแก่จะมาเตะบัตรรถเดินถึงบ้านเลิงกู ตรานี่เนี่ยบอลเปิดเลย บาทจำบูกด้วยบัตร บาทนี่บอลมีเตะเลย อ๋อบาทปิด โอ้อ้าวไปทางนู้นเว้ยว้าโอ้ยรอดเว้ยโอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ล่ำลาเพื่อนๆกับคันนี้ครับมาร์คทีครับวันนี้จะเอาสัก40เที่ยวครับปุ๊กเก๋แกน่าจะเอาไปติดปีกแล้วก็ขุดร่องโอเคครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับจบข่าวครับโอ้ยตายเลย จะจบคลิปแล้วจบข่าวครับโอ้ยตายโอเคครับมาดูว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยตายงานนี้
เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยน รอชมคันต่อไปครับยังไม่จบคลิปครับนี่ก็คือร่องรอยเมื่อกี้ครับเป็นทางเปียกเนาะมาโชว์ความแรงหน่อยต้องใส่รถดินแล้วมั้ง โอ้แรงแรงแรงรอดูเสียจุกันบ้างครับโจซอยมาnhanhซอยสระฮะซอยสระป่ะซอยมันซอยสระป่ะเต๋อจ่ายนี่ซอยสระป่ะมาทางเริ่มพังหมดแล้วว้าว้าโอ้โหรถแรงเว้ยเอาเสียจุไม่อยู่ครับรอชม175ดีกว่ามีหอนเล็กน้อยครับโอ้บอยน่าจะนับล้อ มารอดไหมโอ้เบี่ยงเว้ยทางนี้มาได้สบายครับโอเคครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับไปจริงๆแล้วครับทำงานแล้วครับสวัสดีครับผม